ที่ไหนกันคะหลังจาก มี ที่ เสียงแล้ว ตอนนี้มีเสียงแล้วหลังจากที่เที่ยวไต้หวันเพราะว่าเรากินกรีนที ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดปลาไทเป เราจะใส่ซองนี้ ตอนนี้เราจะมากินอะไรฮะคุณเตย นี่แทนกล้องมาเลย นี่นะคะนี่คือน้อง Bright Right อันนี้นะคะ หาซื้อที่ไทยไม่ได้นะคะ ไหนลองชิมดิชิมดิอ๋อต้องถ่ายรูป ได้ ชิมไปก่อนชิ้นหนึ่งนะคะ โอ้โหมันสดมากเลย ยังไม่ได้กิน ชิมเลยเหรอเขินเนี่ย ชิมอันนี้ชิมอันนี้ อันไหนดีอ่ะ อันนี้ ไม่เอาแซลมอนก่อนไม่เตรียมอะไรเลยพี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยไง เราโซเรียลมากนะคะ แล้วชิ้นหนึ่งก่อนเอาแบบชิ้นหยิบง่าย คือยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเละไปแล้ว ๆ ค่อยไปตัดออกใช่ไหมตรงที่มัน ใช่ไม่ตัดเราเอาตรงนี้เลย เราเรียวมาก เออ มีจานให้เราแบบว่าลองเผื่อล่วงอะไรล่วงมาหมาก ไม่เปลืองพื้นที่เราต้องประหยัดแซลมอน ชิ้นใหญ่มาก ต้อง ค่ะ อ่านว่าแซลมอน แซลมอนนะคะกินได้หน้าเป็นไงโออิชิเดสนะโออิชิเดสกะ แล้วอยู่เดิน โอ มึ อิ ง ชิ เก็บ เดส เสียงเอาไว้เถอะ โอเคค่ะ เราจะไปกินนะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ National Palace Museum ค่ะกำลังกลับค่ะ เราจะไปไหนกันคะคุณชายพูดสิคะ สีหน้าของคนอยากกลับบ้าน เรากำลังจะไปไหนคะทีแรกเขาพาไปไหนคะโอเคค่ะเราไปเจอกันที่ตอนแรกนะบาย ค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ตลาดชี่หลินนะคะ ซึ่งเตยเนี่ยไม่ได้อัดวิดีโอมาน่าเสียดายมาก แต่ว่าได้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศนะคะ พวกนี้มาเต็มกล้อง DSLR เลย ก็ประทับใจมากๆกับตลาดชี่หลินนี้ แล้วก็ขอจบล็อกค่ะเพียงเท่านี้นะบาย